ก่อนที่เราจะขึ้นในเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนนะครับอธิบายเนื้อหาแบบนี้ก็คือเนื้อหาในเรื่องของลมให้ฟังก่อนวันนี้จะเป็นการสรุปให้ฟังแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันที่เราเจอกันอีกทีคือเราเจอกันอีกทีคือในวันอังคารหน้านะครับสำหรับ6/2เราจะเจอกันอีกทีคือวันอังคารหน้าวันศุกร์นี้วันหยุดนะครับเป็นวันหยุดนะครับตะเลิกนะครับเราไม่มีการเรียนการสอนนะดีใจปะดีใจวันศุกร์นี้เราไม่มีการเรียนการสอนวันศุกร์นี้ในวิชาวิทยาศาสตร์วิชาครูนะไม่มีการเรียนการสอนแต่วิชาอื่นไม่รู้เหมือนกันต้องถามครูประจำวิชาเขานะครับว่าครูประจำวิชาเขาจะสอนไหมนะครับแต่ถ้าสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยวันหยุดชดเชยวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดที่หนูควรจะหยุดอยู่แล้วเนี่ยจะไม่มีการเรียนการสอนนะครับแต่จะมีแบบฝึกหัดแบบให้งานไปเท่านั้นเองนะครับส่วนวันนี้นะครับจะขึ้นในเรื่องของการเกิดลมอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนก่อนเท้าความไปนิดนึงเท้าความในเรื่องของอะไรเท้าความในเรื่องของการเกิดลมให้ฟังก่อนเท้าความในเรื่องของการเกิดลมให้ฟังก่อนการเกิดลมคืออะไรการเกิดลมมันเกิดอยู่2อย่างให้จำคำสำคัญนี้เอาไว้จำคำสำคัญนี้มันมีอยู่2คำคือคำว่าความกดอากาศต่ำกับคำว่าความกดอากาศสูงความกดอากาศต่ำกับความกดอากาศสูงมันยังวนเวียนอยู่กับเราไม่จบไม่สิ้นยังไงความกดอากาศต่ำคืออากาศร้อนหรืออากาศเย็นอุตส่าห์เฉลยไปแล้วความกดอากาศต่ำหรืออากาศร้อนหรืออากาศเย็นไม่ทันเลยใช่ไหมความกดอากาศต่ำไม่ทันแล้วครูความกดอากาศต่ำอากาศร้อนหรืออากาศเย็นอากาศร้อนค่ะอากาศร้อนก็ไม่น่าลบเนาะก็ไม่น่าลบอ่ะจริงอากาศร้อนเนาะอากาศร้อนส่วนความกดอากาศสูงครูเขียนย่อนะความกดอากาศสูงอากาศร้อนหรืออากาศเย็นอากาศเย็นค่ะอากาศเย็นแสดงว่าการเกิดลมเกิดจากอะไรการเกิดลมเกิดจากความกดอากาศต่ำมันลอยตัวสูงขึ้นความกดอากาศต่ำมันลอยตัวสูงขึ้นไปเจอกับความกดอากาศสูงในอากาศพอเจอกับความกดอากาศสูงในอากาศปั๊บมันก็เกิดการแลกเปลี่ยนหรือเกิดการแทนที่ระหว่างกันพอมันเกิดการแลกเปลี่ยนเกิดการแทนที่ระหว่างกันมันจึงเกิดลมเกิดขึ้นซึ่งลมเนี่ยมันมีหลายแบบหลายรูปแบบหลายลักษณะแต่ที่ลมที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยเรามีอยู่2รูปแบบ3รูป4รูปแบบที่เราเรียนกันไปมีอยู่4รูปแบบทวนให้ฟังก่อนลมที่เราเรียนกันไปมีอยู่4อย่างก่อนที่จะไปถึง4อย่างเท้าความอีกนิดนึงคือความกดอากาศต่ำเมื่อมันลอยตัวสูงขึ้นไปเจอกับความกดอากาศสูงอากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้นไปเจอกับความกดอากาศสูงหรืออากาศเย็นมันจึงเกิดการไหลเวียนของอากาศเป็นลักษณะไซเคิลหรือเป็นลักษณะวงกลมวนไปลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการเกิดลมซึ่งลมมันมีหลายรูปแบบที่ครูสอนไปมีอยู่4รูปแบบ5รูปแบบแรกรูปแบบที่1คือลมบกลมทะเลจำได้ไหมลมบกลมทะเลที่เคยเรียนไปลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผลัดกันลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผลัดกันลมบกลมทะเลหรือลมภูเขาล้วนเกิดจากความกดอากาศต่ำกับความกดอากาศสูงทั้งนั้นเกิดขึ้นเพราะความกดอากาศต่ำกับความกดอากาศสูงเหมือนกันและเกิดขึ้นเหมือนกับความกดอากาศต่ำความกดอากาศสูงเหมือนกับการเกิดลมปกติแต่มันขึ้นอยู่กับสถานที่หรือขึ้นอยู่กับความแตกต่างระหว่างพื้นที่ถ้าเป็นลมทะเลถ้าเป็นลมบกลมทะเลถ้าเป็นในประเภทของลมบกลมทะเลมันจะเกิดตามช่วงเวลาถ้าเป็นลมบกลมทะเลมันจะเกิดตามช่วงเวลาเกิดระหว่างพื้นที่ไหนกับพื้นที่ไหนกวินทิตากวินทิดากวินทิตาดาหรือตาดากวินทิดาขาลมบกลมทะเลก่อนลมทะเลมันเกิดขึ้นที่ไหนคะ
เกิดขึ้นที่ทะเล ใช่ไหม น่าจะใช่ค่ะ ไม่น่าจะใช่มันคือใช่ค่ะลมทะเลมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่ทะเลเพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าลมทะเลมันเกิดขึ้นที่ทะเล แสดงว่ามันเกิดความแตกต่างระหว่างทะเลกับพื้นดิน ทะเลกับพื้นดิน เกิดขึ้นระหว่างต่างๆความแตกต่างระหว่างทะเลกับพื้นดิน ซึ่งลมทะเลมันเกิดขึ้นในเวลากลางวัน ลมทะเลเกิดขึ้นในเวลากลางวัน เพราะอะไรอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงตรงที่ว่าลมทะเลเกิดขึ้นในตอนกลางวัน เพราะว่าในช่วงเวลากลางวัน อุณหภูมิจากดวงอาทิตย์มันมีความร้อนแผ่ลงมาในภาคพื้นดินและภาคพื้นน้ำเท่ากันแต่ภาคพื้นดินดูดซับพลังงานความร้อนได้มากกว่าส่วนภาคพื้นน้ำมันมีความเย็นหรือความกดอากาศสูงมันจึงเกิดการถ่ายเทระหว่างความกดอากาศต่ำจากภาคพื้นดินกับความกดอากาศสูงจากภาคพื้นทะเลวนเวียนกันไปเกิดกลายเป็นลมทะเลเกิดขึ้นอันนี้คือลมทะเลส่วนลมบกเกิดขึ้นในเวลากลางคืนส่วนลมบกเกิดขึ้นในเวลากลางคืนเพราะว่าตอนกลางคืนแน่นอนหลังจากที่ดวงอาทิตย์มันรับขอบฟ้าไปทะเลมันยังสะสมความร้อนอยู่เพราะอะไรเพราะว่าน้ำทะเลเหมือนกับเราเสียบกาน้ำร้อนทิ้งไว้แล้วเราถอดปลั๊กกาน้ำร้อนอยู่เราลองกดกาน้ำร้อนขึ้นมาน้ำมันยังมีอุณหภูมิสูงอยู่น้ำมันยังมีความร้อนอยู่แสดงว่าในเมื่อดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าไปแล้วก็ตามอุณหภูมิความร้อนมันยังมีความร้อนอยู่พอยังมีความร้อนอยู่มันเกิดการถ่ายเทแต่ในภาคพื้นดินมันมีความเย็นหรือความกดอากาศสูงแต่ในพื้นน้ำมันมีความร้อนมีความกดอากาศต่ำมันจึงเกิดการถ่ายเทหรือเกิดการแทนที่ของกันและกันแสดงว่าลมบกมันเกิดขึ้นในเวลากลางคืนลมบกมันเกิดขึ้นในเวลากลางคืนถามว่าลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผลัดกันเหมือนที่เราร้องเพลงเลยลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผลัดกันลมทะเลพัดตอนกลางวันลมทะเลพัดตอนกลางวันส่วนลมบกนั้นพัดตอนกลางคืนลมเกิดเพราะความร้อนเย็นเป็นประจำทุกวันทุกคืนขึ้นอยู่ตรงนี้แหละขีดเส้นใต้ลมเกิดเพราะความร้อนเย็นเกิดจากความกดอากาศต่ำและความกดอากาศสูงต่อมาเนื้อหาที่เรียนไปแล้วอีกเนื้อหาหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของลมหุบเขากับลมภูเขาลมหุบเขากับลมภูเขาคืออะไรลมภูเขากับลมหุบเขาคืออะไรมันจะเหมือนกับลมบกกับลมทะเลแต่แตกต่างตรงที่สถานที่เกิดมันจะแตกต่างตรงที่สถานที่เกิดแตกต่างกันถ้าเป็นลมหุบเขามันเกิดขึ้นในตอนกลางวันมันเหมือนกับลมอะไรนะครับลมทันไหมทันลมหุบเขามันเกิดขึ้นในเวลากลางวันมันเหมือนกับลมอะไรนะครับขอถามธนเทพลมบกครับคุณอลินตอบได้แล้วไม่เป็นไรถูกต้องครับขอบคุณครับลมหุบเขามันเกิดขึ้นในเวลากลางวันมันคล้ายกับลมบกมันเหมือนกับลมบกส่วนลมภูเขามันเกิดขึ้นในเวลากลางคืนมันคล้ายกับลมอะไรนะครับธนเทพลมภูเขาเหมือนกับลมบกหรือลมทะเลธนเทพลมภูเขาเหมือนกับลมบกหรือลมทะเลครับครูไม่ได้ยินเสียงธนเทพเลยอะหรือว่าลำโพงครูไปแล้วโอเคไม่เป็นไรครูเฉลยแทนธนเทพเลยแล้วกันลมบกลมทะเลลมหุบเขากับลมภูเขาลมหุบเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นในเวลากลางวันส่วนลมภูเขามันเกิดขึ้นในเวลากลางคืน
ในเวลากลางคืนมันจะคล้ายกับลมกลางคืนมันคล้ายกับลมอะไรลูกกลางคืนคล้ายกับลมโบกเห็นไหมแปลงงแล้วเนี่ยกลางวันมันคล้ายกับลมทะเลเห็นไหมเบอร์ชีวิตเบอร์แล้วเนี่ยเห็นไหมเบอร์เอาใหม่ลมหุบเขามันเกิดขึ้นในเวลากลางวันเอาใหม่นะลมหุบเขามันเกิดขึ้นในเวลากลางวันมันคล้ายกับลมทะเลส่วนลมภูเขามันเกิดขึ้นในเวลากลางคืนมันคล้ายกับลมบกนะแตกต่างตรงที่ว่าลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันลมทะเลพัดตอนกลางวันส่วนลมบกนั้นพัดตอนกลางคืนลมหุบเขาพัดตอนกลางวันเพราะว่าอะไรเพราะว่าอากาศพื้นดินข้างล่างซึ่งเย็นกว่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่ถ้าในตอนกลางวันในตอนกลางวันบริเวณเหนือพื้นดินมันมีความเย็นหรือความกดอากาศสูงหรือความกดอากาศต่ำข้างบนเนี่ยมันมีความกดอากาศสูงส่วนข้างล่างเนี่ยมันมีความกดอากาศต่ำเมื่อความกดอากาศต่ำหรือความร้อนเนี่ยมันเดินทางขึ้นไปข้างบนมันเกิดการถ่ายเททำให้ลมจากข้างบนพัดลงมาข้างล่างทำให้คนที่อยู่ใต้เขาเย็นเกิดขึ้นส่วนในเวลากลางคืนด้านบนเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิเย็นมีอุณหภูมิที่เย็นอากาศเย็นมันมีความกดอากาศร้อนหรือความกดอากาศเย็นมันมีความกดอากาศอะไรลูกมันมีความกดอากาศอะไรลูกด้านบนเนี่ยมันมีความกดอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงถูกไหมความกดอากาศสูงทำให้ถ่ายเทมายังความกดอากาศต่ำด้านล่างหรือเกิดความกดอากาศต่ำด้านล่างที่มันมีอากาศร้อนสะสมอยู่แล้วด้านล่างเนี่ยมันเกิดการถ่ายเทขึ้นไปลักษณะแบบนี้เราเรียกการเกิดลักษณะแบบนี้ว่าการเกิดลมหุบเขากับลมภูเขาซึ่งข้อแตกต่างระหว่างลมภูเขากับลมหุบเขาเนี่ยมันจะมีความคล้ายกับลมบกกับลมทะเลตรงที่ว่ามันเหมือนกันตรงที่ว่ามันเกิดขึ้นเพราะความแตกต่างระหว่างความกดอากาศต่ำกับความกดอากาศสูงมันเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่าความกดอากาศต่ำกับความกดอากาศสูงถ่ายเทกันและกันเหมือนกันตรงนี้แต่แตกต่างกันตรงสถานที่เกิดเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นลมบกกับลมทะเลมันเกิดขึ้นกับสถานที่ตรงที่ว่าลมทะเลมันเกิดลมบกกับลมทะเลมันเกิดขึ้นระหว่างพื้นที่ที่เป็นทะเลกับพื้นที่ที่เป็นบกส่วนลมหุบเขามันเกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่ที่อยู่บนยอดเขากับบนพื้นราบลักษณะแบบนี้คือลมหุบเขากับลมภูเขาส่วนลมอีกประเภทหนึ่งที่ครูเคยสอนไปนั่นก็คือลมมรสุมลมอีกประเภทหนึ่งที่ครูเคยสอนไปคือลมมรสุมเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่2รูปแบบเพราะอะไรเพราะเราดูแค่ในประเทศไทยเราไม่ดูประเทศอื่นเพราะเราอยู่ประเทศไทยในประเทศไทยของเราเจอลมมรสุมอยู่2รูปแบบคือ 1. ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือตกใต้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันขึ้นกับลมมรสุมคืออะไรลมมรสุมคือลมประจำฤดูมันขึ้นกับความแตกต่างระหว่างพื้นที่ของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ได้รับความเย็นแผ่ลงมาจากประเทศเพื่อนบ้านลงมากับพื้นที่ที่มีความร้อนจากประเทศเพื่อนบ้านขึ้นมาเพราะอะไรเพราะประเทศไทยของเราเนี่ยมันตั้งอยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรซึ่งมันตั้งอยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรแน่นอนมันต้องเจอทั้งลม
ฝนพายุต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดดังนั้นประเทศไทยเขาจึงแบ่งลมมรสุมออกเป็นอยู่2ช่วงเวลาคือ1ลมลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันจะเกิดในช่วงของเดือนพฤษภาถึงเดือนตุลาอันนี้ทวนเนื้อหาให้ฟังนะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนตุลามันคือฤดูฝนส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมันคือในช่วงของเดือนตุลาถึงเดือนกุมภาประเทศไทยเราแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ฤดู3ฤดู1ร้อนหนาวฝนซึ่งตอนนี้ฤดูอะไรตอบพร้อมกันเสียงดังฟังชัดเยี่ยมเสียงดังฟังชัดเลยเยี่ยมซึ่งตอนนี้ฤดูหนาวพอมันเป็นฤดูหนาวความกดอากาศตอนนี้มันต้องมีความกดอากาศเป็นยังไงลูกตอนนี้มันต้องมีความกดอากาศตอนนี้ฤดูหนาวความกดอากาศตอนนี้มันจึงต้องเป็นความกดอากาศสูงอุณหภูมิมันเลยต่ำอากาศมันเย็นลักษณะแบบนี้นะลมมรสุมที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือถ้าเป็นช่วงของเดือนพฤศจิกาอันนี้ธันวาแล้วเนาะถ้าเป็นเดือนพฤศจิกาธันวาเราจะเจอลมมรสุมอยู่1ลมคือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเพราะมันอยู่ในคาบเกี่ยวระหว่างเดือนตุลาถึงกุมภาเพราะมันคือลมมรสุมในช่วงของฤดูหนาวตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอันนี้คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแต่ถ้ามันเกิดในช่วงของเดือนพฤษภาถึงเดือนตุลาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาและต้นตุลามันคือในช่วงของฤดูฝนถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเราจะเจอลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากประเทศอินเดียหรือแถบอินเดียพัดขึ้นมาอันนี้คือลมประจำฤดูเกิดจากความแตกต่างระหว่างพื้นที่ของทวีปที่แตกต่างกันเกิดความแตกต่างระหว่างพื้นที่ของทวีปที่แตกต่างกันอุณหภูมิของภาคพื้นทวีปของทวีปแต่ละทวีปมันต่างกันความกดอากาศของทวีปแต่ละอันก็แตกต่างกันส่วนเนื้อหาวันนี้เนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของลมนี่นะแบบเนื้อหาวันนี้เนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของลมพายุหมุนเขตร้อนก่อนที่จะไปลมพายุหมุนเขตร้อนจำได้ไหมว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยครูเคยให้ดูการทดลองไปแล้วใช่ไหมบางคนยังไม่ส่งผลการทดลองที่ให้สรุปผลการทดลองไปจำได้ไหมครับเดี๋ยวเฉลยสรุปผลการทดลองให้ฟังก่อนสรุปผลการทดลองเดี๋ยวดู6/2ก่อนนะ6/2ไหนโอเคนี่ยังไม่มีใครส่งเลยยังไม่มีใครส่งสรุปผลการทดลองวันนี้เลยนะครับก็ไปส่งสรุปผลการทดลองให้เรียบร้อยนะครับสรุปผลการทดลองอย่าง6/5เนี่ยเอาตัวอย่างของ6/5ให้ดูก่อนละกัน6/5เนี่ยเขาสรุปผลการทดลองแล้วเนี่ยเขาสรุปผลการทดลองมาส่งอันนี้ของเพื่อน6/5นะอันนี้ตัวอย่างของเพื่อน6/5เพื่อน6/5เขาสรุปผลการทดลองได้แบบนี้คือมันที่มันหมุนเพราะมันมีความร้อนอยู่ที่มันหมุนเพราะมันมีความเย็นอยู่คือเขาพยายามอธิบายว่าจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ครูทำการทดลองให้ดูถึงแม้ว่าการทดลองมาจากกระท่อนกระแท่นเขาอธิบายว่าเมื่อความร้อนมันเพิ่มขึ้นเปิดให้ดูรูปก่อนจากการทดลองก่อนการทดลองครูยังไม่จุดไฟถูกไหมก่อนการทดลองครูยังไม่จุดไฟตอนที่ครูยังไม่จุดไฟแสดงว่าก่อนที่ครูจะจุดไฟมันมีความกดอากาศอะไรอยู่ก่อนที่ครูจะจุดไฟมันมีความกดอากาศอะไรอยู่ลูกความกดอากาศทำไมนักเรียนเงียบกันล่ะสูงครับทำไมนักเรียนเงียบกันล่ะถูกต้องก่อนที่เราจะจุดไฟก่อนที่ครูจะจุดไฟมันมีความกดอากาศสูงอยู่ถูกไหมก่อนที่ครูจะจุดไฟมันมีความกดอากาศสูงอยู่เพราะมันมีความเย็น
ทำให้ตัวถ้วยฟลอยด์มันไม่เคลื่อน แต่พอครูจุดไฟปั๊บหลังการทดลองพอครูจุดไฟปั๊บมันเกิดความร้อนเกิดขึ้นครูจุดไฟมันเกิดความร้อนเกิดขึ้นพอมันเกิดความร้อนเกิดขึ้นมันเกิดความร้อนเกิดขึ้นพร้อมๆกับมันมีความกดอากาศต่ำด้วยมันมีความร้อนมันมีความกดอากาศต่ำดังนั้นเมื่อความร้อนกับความเย็นมันไปเจอกันระหว่างช่วงเนี้ยความร้อนกับความเย็นมันไปเจอกันพอความร้อนกับความเย็นไปเจอกันความร้อนดันขึ้นไปความเย็นตอนแรกมันอยู่ด้านบนมันทำให้ถ้วยฟอยล์ไม่ขยับแต่พอมันเจอความร้อนดันขึ้นไปไปชนกับผนังของถ้วยฟอยล์พอไปชนกับผนังของถ้วยฟอยล์ปั๊บถ้วยฟอยล์มันเกิดการเคลื่อนที่หรือเกิดการหมุนเกิดขึ้นมันเกิดการเคลื่อนที่เกิดการหมุนเกิดขึ้นเกิดการหมุนไปในทิศทางเดียวกันเพราะครูตัดปากถ้วยฟอยล์เป็นลักษณะให้มันเคลื่อนตัวคล้ายๆกับใบพัดเกิดการหมุนเกิดขึ้นเพราะความกดอากาศต่ำมันลอยตัวสูงขึ้นไปเจอกับความกดอากาศสูงไปเจอกันแล้วดันทำให้ถ้วยฟลอยด์มันหมุนเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้อันนี้คือสรุปผลการทดลองใครสรุปผลการทดลองได้แล้วกรุณาทำสรุปผลการทดลองใส่ในสมุดเขียนแล้วก็ส่งในอัลบั้มในชื่อของตัวเองเดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจนะครับอันนี้คือสรุปผลการทดลองและการบ้านที่ให้ไปใครยังไม่ได้ทำกลับไปทำเรียบร้อยนะในหน้า225ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะในหน้า225ใครยังไม่ได้ทำกันบ้านก็ในหน้า225ถ้าใครยังไม่ทำกันบ้านก็เข้าไปทำกันบ้านในหน้า225ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำมาส่งเดี๋ยวครูจะเช็คงานให้แล้วก็จะตรวจให้นะครับว่าถูกหรือไม่ถูกนะครับส่วนเรื่องวันนี้ที่เราจะเรียนกันมันจะสอดคล้องกับลมบกลมทะเลลมภูเขาลมหุบเขาหรือแม้กระทั่งลมมรสุมมันคล้ายกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคล้ายกันตรงไหนอธิบายแบบนี้คำว่าลมพายุหมุนเขตร้อนลมพายุหมุนเขตร้อนคืออะไรเขาให้นิยามแบบนี้ว่าลมพายุหมุนเขตร้อนคือลมที่เวียนเข้าหาจุดศูนย์กลางเคยเห็นพายุไหมลูกเราแบ่งคำย่อยก่อนลมพายุหมุนเขตร้อนเราแบ่งคำย่อยก่อนมันมีคำว่าลมพายุกับคำว่าหมุนเขตร้อนถูกไหมแสดงว่าพายุตึงพระอาทิตย์ตึงไม่ใช่ล้อเล่นพายุก็แสดงว่ามันต้องเกิดเป็นเกลียวใช่ไม่ใช่ถูกไหมพายุมันต้องเกิดกลายเป็นเกลียวเป็นวงเป็นเกลียวถูกไหมไม่มีใครตอบเองเลยพายุมันต้องเกิดเป็นเกลียวส่วนพายุหมุนต้องเป็นเกลียวอีกอันนึงคือเขตร้อนแสดงว่ามันต้องเกิดในพื้นที่เขตร้อนแสดงว่าพื้นที่เขตร้อนคือพื้นที่ไหนพื้นที่เขตร้อนคือพื้นที่แถบแนวเส้นศูนย์สูตรถูกไหมมันต้องเกิดในแถบแนวเส้นศูนย์สูตรซึ่งแถบแนวเส้นศูนย์สูตรมีประเทศอะไรบ้างที่อยู่ในแถบแนวเส้นศูนย์สูตรหนึ่งเลยมีประเทศไทยหนึ่งในนั้นคือมีประเทศไทยของเราซึ่งเราต้องรู้หนึ่งในนั้นคือเป็นประเทศไทยของเราแสดงว่าลมพายุหมุนเขตร้อนมันจะเวียนเข้าหาจุดศูนย์กลางยังไงครูแบบนี้ทุกคนเคยนั่งชักโครกถูกไหมที่เป็นชักโครกที่แบบกดปลึ๊ดแล้วมันก็จะหมุนวนนึกออกไหมปะเวลาเรากดชักโครกหรือเราคลี่ไปแล้วน่ะมันจะหมุนวนแล้วก็คลี่ของเราก็จะหลุดเข้าไปในชักโครกของเราลักษณะเหมือนกับการเกิดพายุหมุนเขตร้อนเลยคล้ายๆกันตรงที่ว่ามันจะหมุนเข้าหาจุดศูนย์กลางของแผนที่เสมอซึ่งแผนที่ของโลกเราเนี่ยมันจะมีลักษณะถ้าครูเอาแผนที่มากางครูจะได้แผนที่รูปโลกได้ลักษณะแบบนี้ถ้าครูเอาแผนที่โลกมากางส่วนบริเวณพื้นที่นี้กับพื้นที่นี้มันต่อกันนะ
พื้นที่นี้กับพื้นที่นี้มันต่อกัน มันจะกลายเป็นลูกโลกลูกหนึ่งนะมันจะกลายเป็นลูกโลกลูกหนึ่งนะซึ่งถ้าอยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรอยู่ในแนวเนี้ยมันจะเกิดพันพายุหมุนแบบนี้เกิดขึ้นพายุที่เป็นแบบถ้ามันอยู่ในแนวนี้มันจะเกิดเป็นพายุที่เป็นเกลียวแบบนี้เกลียวแบบนี้อยู่ในแนวเนี้ยทั้งนั้นเลยอยู่ในแนวนี้ทั้งนั้นเลยแสดงว่าฝั่งที่ประเทศที่ควรจะโดนพายุหมุนเขตร้อนอีกมันต้องมีประเทศแถวๆเนี้ยประเทศไทยอินเดียหรือประเทศแถวแถบเนี้ยโดนทั้งนั้นเลยดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องรู้นะครับอ่ะต่อมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความกดอากาศต่ำมันมาอีกแล้วชื่อนี้มาอีกแล้วมันเกิดจากความกดอากาศต่ำแสดงว่ามันอากาศร้อนหรืออากาศเย็นความกดอากาศต่ำมันคืออากาศความกดอากาศต่ำอากาศร้อนหรืออากาศเย็นครับอากาศร้อนครับบางทีช่วยครูตอบบ้างก็ได้นะบางทีแล้วจริงๆนะอย่าให้ครูตอบคนเดียวเลยนะกับพิการครูบ้างเนอะช่วยครูตอบด้วยนะจ๊ะถ้ามีตอบอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวจะสุ่มแล้วนะเดี๋ยวจะสุ่มแล้วนะมันคืออากาศร้อนถูกไหมอากาศร้อนคือความกดอากาศต่ำแสดงว่าบริเวณรอบนึกสภาพถ้าเป็นพายุหมุนมันต้องหมุนเป็นวงกลมลักษณะเป็นวงกลมบริเวณรอบมันจะมีความกดอากาศร้อนอยู่มันจะมีความกดอากาศต่ำอยู่หรืออากาศร้อนอยู่ส่วนใจกลางมันจะมีความเย็นหรือความกดอากาศต่ำอยู่ตรงกลางมีความเย็นความกดอากาศความกดอากาศสูงส่วนรอบๆความกดอากาศต่ำอากาศร้อนตรงกลางมีความกดอากาศสูงอากาศเย็นแสดงว่าความกดอากาศต่ำบริเวณรอบๆเนี้ยมันมีมากขึ้นจนเกิดเป็นเกลียวเกิดขึ้นพอเกิดเป็นเกลียวเกิดขึ้นปั๊บมันดันไปเจอกับลมที่เป็นความกดอากาศสูงที่อยู่ใจกลางของพายุพอมันไปเจอกันปั๊บความกดอากาศต่ำเจอกับความกดอากาศสูงแน่นอนตามที่เราเรียนไปความกดอากาศต่ำเจอกับความกดอากาศสูงมันต้องเกิดลมแต่ลมในที่นี้มันไม่ได้เกิดในพื้นที่ที่ต่างกันมันเกิดในพื้นที่ในอากาศพื้นที่เดียวกันอยู่ในอันเดียวกันอยู่ในวงกลมเดียวกันอยู่ในวงเดียวกันพอมันอยู่ในวงเดียวกันมันจึงเกิดเป็นเป็นพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นเกิดเป็นพายุเกิดขึ้นซึ่งเขาแบ่งพายุออกเป็นตามความเร็วลมออกเป็นทั้งหมด3ระดับ1คือ depression พายุ depression โซนร้อนและไต้ฝุ่น depression โซนร้อนและไต้ฝุ่น depression จะมีความเร็วลมเข้าใกล้ศูนย์กลางไม่เกิน62กิโลเมตรต่อชั่วโมงคำว่าไม่เกินทุกคนเคยขับรถถูกไหมเคยดูคุณพ่อคุณแม่ขับรถเคยดูคุณพ่อคุณแม่ขับรถมอเตอร์ไซค์เคยดูคุณพ่อคุณแม่ขับรถยนต์ถูกไหมสังเกตหน้าปัดของรถยนต์หรือหน้าปัดรถมอเตอร์ไซค์ดีมันจะมีความเร็วต่อชั่วโมงบอกอยู่ถ้าเราขับเป็นชั่วโมงหรือถ้าเราขับ5นาที10นาทีเนี่ยมันจะมีเข็มหนึ่งอ่ะมันจะเบี่ยงมันจะขึ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะค้างอยู่ตรงนั้นอ่ะไอ้เข็มนั้นแหละมันคือเข็มกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือความเร็วที่รถมันเคลื่อนไปข้างหน้าเหมือนกับความเร็วลมของพายุเลยคล้ายๆกันถ้าเราขับรถด้วยความเร็วประมาณ62กิโลเมตรต่อชั่วโมงช้ามากเลยเราขับแค่60ขับช้ามากเลยมันเทียบเท่ากับพายุอันหนึ่งคือพายุ depression มันเทียบเท่ากับพายุ depression แต่ถ้าเราขับเกินกว่า60ไปถึง117กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นคือมันเทียบเท่ากับพายุโซนร้อนนั่นเท่ากับพายุโซนร้อนแต่ถ้าเราขับเกินหรือเกินกว่ากฎหมายที่เขากำหนดไว้เกินกว่าที่กฎหมายที่เขากำหนดไว้
มากกว่า200เลย239กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราจะเรียกมันว่าพายุไต้ฝุ่นครูถามดีกว่าถามเป็นความรู้นิดนึงถามครูถามว่าระหว่าง depression โซนร้อนและไต้ฝุ่นพายุอันไหนมีความเร็วลมมากที่สุดขออนุญาตถามชยาชัชยาค่ะเปิดไมค์ตอบคำถามครูหน่อยค่ะชัชยามาไหมชัชยาพลอยชื่นชมเลขที่22ป6/2เกิดอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าชัชยาไปแล้วไปไหนแล้วล่ะชัชยาไปไหนแล้วล่ะอะไรเงี้ยทำไมชัชยาหนีก็แค่จะถามเองถามคนอื่นก็ได้ถามชนาการก็ได้ค่ะชนาการขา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 ชนาการอยู่ไหมห้องนี้เขาเป็นอะไรกันหมดห้องนี้เขาเป็นอะไรกันหมดห้องนี้เขาเป็นอะไรกันช่วยบอกทีเกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้หรือเปล่าถามผู้ชายก็ได้เอาวราพลเอาแล้วใครอยากตอบบ้างเปิดไมค์มาหมดจะพูดแล้วพายุไต้ฝุ่นครับถูกต้องครับขอบคุณครับถามก่อนดิในห้องเนี้ยถามก่อนนะอันนี้ถามนอกเรื่องนะในห้องเนี้ยมีใครอยู่บ้างในห้องเนี้ยมันมีใครอยู่บ้างมีใครอยู่บ้างมีอยู่มีภูนลินมีวงศกรมีกวินธิดาเนี่ยเห็นอยู่3คนแล้วคนอื่นหายไปไหนกันหมดเขาไปไหนกันหมดเขาหลับเหรอหรือไง อย่าทำให้ครูร้องไห้โอเคร้องไห้เราก็ได้นะครูต่อเลยเดี๋ยวไม่จบแน่นอนพายุที่มีความเร็วลมมากที่สุดเหมือนที่ภูนลินบอกเลยคือพายุไต้ฝุ่นส่วนพายุที่มีความเร็วลมน้อยสุดคืออะไรขออนุญาตถามอันปันหวังว่าอันปันควรจะตอบครูนะอันปันขาอันปันขาอันปันบอกครูว่ามาพิมพ์ตอบก็ได้ค่ะพายุอะไรมีความเร็วลมน้อยที่สุดหนูเปิดไมค์แล้วนะคะโอเคไม่เป็นไรค่ะหนูพิมพ์ตอบก็ได้ค่ะพายุอะไรมีความเร็วลมน้อยที่สุดคะพิมพ์ตอบก็ได้พายุอะไรมีความเร็วลมน้อยที่สุดคิดแป๊บนะคะครูคิดให้เวลาคิดนับเวลา10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ครูเฉลยแล้วอันบันครูเฉลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันครูเฉลยแบบนี้พายุที่มีความเร็วลมน้อยที่สุดคือพายุ depression จำนะ depression โซนร้อนไต้ฝุ่น depression โซนร้อนไต้ฝุ่น depression โซนร้อนไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นแรงสุดรองลงมาคือโซนร้อน
รองลงมาคือ depression แล้วอ่อนกว่า depression คือพายุฝนฟ้าคะนองโอเคปะอีกรอบ depression โซนร้อนใต้ฝุ่นพายุจะเรียงลำดับความรุนแรงได้แบบนี้ depression โซนร้อนใต้ฝุ่นแรงสุดคือใต้ฝุ่นรองลงมาคือโซนร้อนรองลงมาคือ depression รองจาก depression คือฝนฟ้าคะนองซึ่งฝนฟ้าคะนองเราเห็นได้ทั่วไปเลยพายุฝนฟ้าคะนองเราเห็นได้ทั่วไปตอนที่มันเกิดลมเกิดฝนเกิดขึ้นมันมีลมฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนั่นแหละคือฝนฟ้าคะนองแต่ถ้ามันกลายระดับมันกลายพันธุ์เหมือนเชื้อไวรัสโอไมครอนกลายพันธุ์เป็นพายุ depression ขึ้นมามันจะมีความเร็วลมเพิ่มขึ้นเป็น62กิโลเมตรต่อชั่วโมงและถ้ามันกลายพันธุ์อีกเกิดเป็นพายุโซนร้อนอีกมันจะเกิดความเร็วลมอยู่ที่63ถึง117กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้ามันแบบสูงสุดแม็กสุดแล้วมันจะมีความเร็วลมอยู่ที่239กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยพายุนั้นเขาจะเรียกมันว่าไต้ฝุ่นซึ่งไต้ฝุ่นเนี่ยมันก็มีชื่อเรียกไต้ฝุ่นมันก็มีชื่อเรียกตามสถานที่ตามที่มันเกิดตามชื่อเรียกตามสถานที่ที่มันเกิดเช่นถ้าเป็นไต้ฝุ่นมันจะเกิดที่ทะเลจีนใต้ถ้าเป็นเฮอริเคนเคยได้ยินคำว่าเฮอริเคนไหมมีเฮอริเคนเกิดขึ้นเฮอริเคนเกิดที่มหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือแถวทะเลแคริบเบียนและอ่าวเม็กซิโกฝั่งตะวันตกเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวให้ดูภาพและ3ถ้าเป็นไซโคลนมันจะเกิดที่มหาสมุทรอินเดียอ่าวเบงกอลทะเลอาระเบียนมหาสมุทรอินเดียใต้หรืออีกชื่อหนึ่งคือวิลลี่ชื่อเพราะแต่มันไม่เพราะชื่อเพราะมากแต่มันไม่เพราะอะไรเพราะมันมีความเร็วลมสูงสุดเกิดที่มหาสมุทรอินเดียใต้ฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปออสเตรเลียครูอธิบายแบบนี้ถ้าให้อธิบายแบบนี้คืองงมากจำมานะจำอันนี้ไว้นะแล้วมาดูหน่อยแล้วมาดูนี้แล้วมาดูอันนี้มาดูนี้อ่ะนี่ไงครูเอาแผนที่ขึ้นมาให้ดูถามว่าอ่าวเม็กซิโกอยู่ตรงไหนอ่าวเม็กซิโกอยู่ตรงนี้ทะเลแคริบเบียนอยู่ตรงนี้ตรงนี้คือเส้นศูนย์สูตรนะอ่าวเม็กซิโกอยู่ตรงนี้นี่อ่าวเม็กซิโกทะเลแคริบเบียนอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่พายุเนี่ยเห็นปะมันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้เลยเห็นปะมันไม่เกิดช่วงนี้มันไม่เกิดช่วงนี้แต่มันเกิดช่วงระหว่างแนวเส้นศูนย์สูตรเลยนี่คืออ่าวเม็กซิโกนี่อ่าวเม็กซิโกขยายนี่อ่าวเม็กซิโกอ่ะต่อไปทะเลแคริบเบียนอยู่ตรงนี้นี่ทะเลแคริบเบียนมหาสมุทรอินเดียอยู่ตรงไหนนี่เลยกว้างๆนี่แหละนี่แหละมหาสมุทรอินเดียเนี่ยกว้างๆเนี่ยอยู่ติดกับอินเดียเลยเนี่ยมหาสมุทรอินเดียตรงนี้คือประเทศออสเตรเลียส่วนทะเลจีนใต้อยู่ตรงไหนตรงนี้คือทะเลจีนใต้นี่ตรงนี้ทะเลจีนใต้มหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ตรงนี้มหาสมุทรแปซิฟิกนี่ก็มหาสมุทรแปซิฟิกเพราะว่ามันเชื่อมกันตรงนี้ก็ตรงนี้มันเชื่อมกันนะอ่ะเพื่อให้เข้าใจมากกว่านี้ให้เข้าใจมากกว่านี้อ่ะเปิดให้ดูอันนี้ลมฟ้าอากาศอันนี้อ่ะเปิดให้ดูอันนี้เปิดให้ดูแผนที่โลกอยู่ไหนแผนที่โลกเมื่อกี้เห็นอยู่แผนที่โลกครูอยู่ไหนอยู่นี่ครูเปิดแผนที่โลกให้ดูอันนี้คือโลกของเราใช่ไหมไหนเส้นศูนย์สูตรนี่เส้นศูนย์สูตรอยู่ตรงกลางเห็นปะเห็นไหมที่เขาเขียนว่าเส้นศูนย์สูตรเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเขาเขียนว่าเส้นศูนย์สูตรเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมลูกนักเรียนเห็นนะเห็นนะนักเรียนเห็นนะโอเคเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองปั๊บฝั่งไหนล่ะนี่ประเทศไทยอยู่ไหนหาประเทศไทยก่อนนี่ประเทศไทยเจอประเทศไทยแล้วตรงนี้ไงมหาสมุทรอินเดียที่ครูบอกนี่ตรงนี้คือมหาสมุทรอินเดียอยู่ใกล้กับประเทศไทยเลยนี่ไงเพราะว่าถ้าเป็นไต้ฝุ่นมันเกิดที่ทะเลจีนใต้ทะเลจีนใต้นี่มันเกิดอยู่ตรงนี้ทะเลจีนใต้เราขยายนี่ทะเลจีนใต้ทะเลจีนใต้อยู่ตรงไหนครับ
ทะเลจีนใต้นี่อยู่ระหว่างตรงนี้ครับทะเลจีนใต้ ตรงนี้คือประเทศจีนนะครับตรงนี้คือประเทศจีน ทะเลจีนใต้เขาอยู่ตรงนี้ ส่วนต่อมาถ้าเป็นไซโคลนเกิดที่มหาสมุทรอินเดียนี่ไซโคลนส่วนใหญ่ไซโคลนจะเกิดที่มหาสมุทรอินเดีย และเข้าฝั่งที่ประเทศไทยหรือเข้าฝั่งที่ประเทศสิงคโปร์หรือเข้าฝั่งที่ประเทศอินเดียก็ได้ ต่อมาถ้าเป็นวิลลี่จะเกิดที่อินเดียใต้อินเดียใต้จะอยู่ตรงนี้อินเดียใต้อินเดียใต้ตรงนี้คืออินเดียใต้ถ้าเป็นเฮอริเคนจะอยู่ฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้คือมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับอันนี้มหาสมุทรแปซิฟิกใต้ตรงนี้มหาสมุทรแปซิฟิกเหนือนี้โลกของเรานะเป็นลักษณะทรงกลมนะโลกของเราเพื่อเพิ่มความเข้าใจอีกนิดนึงครูมีคลิปวิดีโอให้ดู1คลิปวิดีโอเมื่อดูคลิปวิดีโอจบเดี๋ยวครูจะถามคำถามคนที่ยังไม่ได้ตอบเตรียมนะเดี๋ยวครูจะถามคำถามคนที่ยังไม่ได้ตอบนะคนที่ยังไม่ตอบคำถามเดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอ1คลิปเพื่อเพิ่มความเข้าใจในเรื่องของลมพายุหมุนเขตร้อนให้เข้าใจเดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอ1คลิปเดี๋ยวครูมีคำถามตั้งใจดูวิดีโอดีๆว่าพายุหมุนเขตร้อนคืออะไรมันแตกต่างยังไงมันมีความเร็วลมยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไงช่วยกันดูคลิปวิดีโอคลิปต่อไปนี้หน่อยขอแชร์หน้าจอดูก่อนเอาใหม่ขอแชร์หน้าจอให้ดูก่อนได้ยินเสียงไหมลูกได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงของคลิปวิดีโอไหมลูกได้ยินครับโอเคได้ยินนะนึกว่าโอเคไม่ได้ยินโอเคครูมีคลิปวิดีโอให้ดูตั้งใจดูดีนั่นมันพายุเฮอริเคนหาที่หลบเร็วหรือมันคือทอร์นาโดกันนะหรือจริงๆแล้วคือไต้ฝุ่นแล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะเนี่ยโอเคไม่ต้องกลัวไปจะมาบอกให้คุณรู้วันนี้เองอย่างแรกพูดกันตามตรงพายุเหล่านี้คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับลมแรงไม่เพียงแค่ร่มของผมจะปลิวออกไปจากมือนะแรงจนสามารถพัดบ้านผมปลิวไปเมืองของพ่อมดออสได้เลยและก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงความแตกต่างระหว่างพายุเฮอริเคนและใต้ฝุ่นเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าโดยปกติแล้วพายุเหล่านี้คือพายุที่ถูกเรียกว่าพายุหมุนเขตร้อนพายุหมุนเขตร้อนคือกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่ที่รวมตัวกันอยู่บนท้องฟ้าเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำอย่างแรงลมที่เริ่มหมุนทวนเข็มนาฬิกาจะดูดอวกาศที่มีความชื้นจากพื้นดินที่มหาสมุทรโดยรอบและเริ่มก่อตัวใหญ่ขึ้นและอันตรายขึ้นการหมุนที่รุนแรงนี้อาจจะเป็นปัญหาหรือไม่ก็ได้แต่สิ่งที่แน่นอนคือไซโคลนจะก่อตัวเหนือทะเลหรือมหาสมุทรเสมอหากคุณอาศัยอยู่ในเขตอากาศอบอุ่นหรือหนาวก็ไม่มีอะไรต้องกังวลแม้ว่าบ้านของคุณจะอยู่แถวชายฝั่งทะเลก็ตามเพราะคุณจะได้ยินเกี่ยวกับไซโคลนในข่าวเท่านั้นอย่างไรก็ตามที่พวกมันถูกเรียกว่าเขตร้อนนั้นมีเหตุผลเนื่องจากพวกมันก่อตัวขึ้นเฉพาะในเขตร้อนหรือบริเวณพื้นที่กึ่งเขตร้อนเท่านั้นเพราะพวกมันจำเป็นต้องอาศัยการระเหยของน้ำจากมหาสมุทรที่อุ่นมากพอในการก่อตัวถ้าเกิดว่าพายุทั้ง3นี้เหมือนกันทำไมถึงมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันล่ะคำตอบสั้นๆอาจจะยังทำให้คุณสับสนงั้นผมจะอธิบายให้มากขึ้นแล้วกันอย่างที่ผมพูดไปพายุหมุนเขตร้อนอาจจะไม่เป็นภัยร้ายแรงต่อผู้คนแต่จริงๆแล้วไซโคลนเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คุณคิดแต่มีเพียงไม่กี่ลูกเท่านั้นที่มีขนาดใหญ่และแรงพอที่จะกลายเป็นพายุเฮอริเคนหรือใต้ฝุ่นพายุไซโคลนที่อ่อนแอที่สุดเรียกว่าพายุดีเพรสชันเขตร้อนมันเป็นก้อนเมฆปริมาณมากที่หมุนทวนเข็มเหมือนที่ได้กล่าวไว้ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมันจะเป็นพายุแต่มีแรงลมไม่สูงมากนักโดยลมที่กันโชกแรงสุดอยู่ที่39ไมล์ต่อชั่วโมงมันแรงใช่ไหมล่ะแต่ในกรณีนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยหรอกบนพื้นที่ที่แห้งแล้งสภาพอากาศแบบนั้นจะทำให้คุณแค่ต้องปิดหน้าต่างและประตูทั้งหมดและอยู่ในบ้านคุณสามารถชมพายุที่กำลังกระหน่ำพร้อมๆกับจิบช็อกโกแลตร้อนไปด้วยอย่างหายห่วงแต่หากคุณติดอยู่ในพายุ depression ซึ่งอยู่ท่ามกลางทะเลที่เปิดกว้างอาจจะเกิดปัญหาได้เนื่องจากแรงลมที่มากพอจะคว่ำเรือได้ทั้งลำซึ่งฝนที่ตกหนักกับฟ้าร้องก็ไม่สามารถช่วยสถานการณ์นี้ได้เมื่อแรงลมมากกว่า39ไมล์ต่อชั่วโมงไซโคลนจะถูกเรียกว่าพายุโซนร้อน
ซึ่งอันตรายมากขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นคุณควรหลบอยู่ในบ้าน เพราะแรงลมอาจจะสูงถึง 72 ไมล์ต่อชั่วโมง หากคุณคิดภาพไม่ออกให้นึกถึงรถที่วิ่งด้วยความเร็วเต็มที่บนทางด่วนนั่นแหละคือแรงลมพายุโซนร้อนที่รุนแรงหลักหากแรงลมแรงกว่านั้น จะถูกเรียกว่าเฮอริเคนหรือใต้ฝุ่นซึ่งผมจะอธิบายให้คุณรู้ถึงความแตกต่างของพายุทั้งสองนี้ จริงๆ แล้วมันแทบไม่แตกต่างกันเลย หากความเร็วลมของพายุไซโคลนมากกว่า 75 ไมล์ต่อชั่วโมง โดยเกิดขึ้นที่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ หรือมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกเฉียงเหนือ จะถูกเรียกว่าเฮอริเคน แต่ถ้าเกิดขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ จะเรียกว่าใต้ฝุ่น นอกจากนี้พายุเฮอริเคนสามารถกลายเป็นใต้ฝุ่น หรือพายุใต้ฝุ่นสามารถกลายเป็นเฮอริเคนได้ ถ้ามันเดินทางจากพื้นที่หนึ่งไปยังอีกพื้นที่หนึ่ง ส่วนที่เหลือเกี่ยวกับพายุทั้งสองก็เหมือนกัน เรามักได้ยินเกี่ยวกับพายุเฮอริเคนมากกว่าใต้ฝุ่น นั่นเป็นเพราะว่ามหาสมุทรแอตแลนติกนั้นอุ่นกว่าแปซิฟิก และน้ำที่อุ่นนั้นทำหน้าที่เป็นเสมือนเชื้อเพลิงที่ดีสำหรับไซโคลน มันจะระเหยออกจากพื้นผิว แล้วเกิดการควบแน่นอีกครั้งในอากาศที่เย็น ก่อตัวเป็นก้อนเมฆซึ่งจะรวมตัวกัน และเริ่มหมุนวนไปพร้อมกับลม ด้วยวิธีนี้พายุไซโคลนสามารถครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้างและเปลี่ยนเป็นมอนสเตอร์ที่แท้จริง ภายใต้สถานการณ์นี้ อ่ะขอค้างไว้เท่านี้ก่อนขอค้างไว้เท่านี้ก่อน ขออนุญาตถามหยุดการนำเสนอก่อนครูถามจากคลิปวิดีโอที่ให้ดูไปครูถามจากคลิปวิดีโอที่ครูให้นักเรียนดูไปจากคลิปวิดีโอที่ครูให้นักเรียนดูไปครูถามว่าพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยมันหมุนทวนเข็มหรือหมุนตามเข็มคำถามคือครูมีคำถามข้อเดียว ข้อนี้ข้อเดียวใครตั้งใจดูวิดีโอก็จะตอบได้ครูถามคำถามว่าพายุหมุนเขตร้อนมันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนตามเข็มนาฬิกาฟังคำถามใหม่อีกรอบนะครูถามคำถามว่าพายุหมุนเขตร้อนจากในคลิปวิดีโอที่ให้ดูไปมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือหมุนทวนเข็มนาฬิกาขอถามสุ่มเราจะสุ่มแบบนี้คือเราจะสุ่มผู้หญิง1 คนผู้ชาย1 คนผู้หญิง1 คนผู้ชาย1 คนเราจะสุ่มผู้หญิง1 คนผู้ชาย1 คนขอสุ่มผู้ชายก่อนขอสุ่มผู้ชายก่อนผู้ชายมีใครบ้างขออนุญาตถามเลยขอสุ่มแบบเจาะจงขอถามวงศกรยันตบุตรมี2 วงใช่ไหมวงศกรครับครูถามเราว่าพายุหมุนเขตร้อนมันแบ่งออกเป็นมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนตามเข็มนาฬิกาวงศกรอะไรนะครับกำลังคิดอยู่ครับโอเคครับเมื่อกี้ให้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วหมุนทวนเข็มหรือหมุนตามเข็มตอบได้เลยเร็วๆหมดเวลาไม่มีผิดไม่ถูกตอบเลยมี2 อย่างมี2 ช้อยตามเข็มใช่ไหมโอเควงศกรฝั่งผู้ชายตอบตามเข็มนาฬิกาไปแล้วคราวนี้ขอดูฝั่งของผู้หญิงบ้างขอดูคำตอบของฝั่งผู้หญิงบ้างผู้หญิงคิดว่าพายุหมุนเขตร้อนมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนตามเข็มนาฬิกาผู้ชายบอกตามเข็มแล้วขอดูฝั่งผู้หญิงบ้างผู้หญิงขออนุญาตสุ่มใครดีขอสุ่มชนาการขาชนาการมาไหมชนาการน่าจะเปิดไมค์ไม่ได้ไม่เป็นไรงั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ละกันกวินธิดาขากวินธิดาขาช่วยกวินธิดาเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงใช่ปะเห็นตอบครับผู้หญิงตกใจนึกว่าผู้ชายกวินธิดาช่วยตอบครูหน่อยว่าหมุนพายุหมุนเขตร้อนมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนตามเข็มนาฬิกา
วนเข็มนาฬิกาค่ะ ทวนเข็มนาฬิกาเฉลยมีหนึ่งคนที่ถูกเฉลยคือ มันพายุหมุนเขตร้อนจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาคำตอบคือหมุนทวนเข็มนาฬิกากวินธิดาตอบถูกครับผมขอบคุณครับก็วงศกรกลับไปดูเนื้อหากลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่นะมันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ไปเรื่อยๆมันเกิดจากความกดอากาศต่ำและความกดอากาศสูงมันคล้ายๆกันนะครับสังเกตไหมครับว่าทั้งพายุหมุนเขตร้อนลมบกลมทะเลลมมรสุมลมหุบเขาลมภูเขาหรือแม้กระทั่งลมพายุหมุนเขตร้อนลมบกลมทะเลลมมรสุมลมหุบเขาลมภูเขาทั้งหมดเนี้ยมันมีความเชื่อมโยงกันหนึ่งอย่างคืออะไรรู้ไหมความเชื่อมโยงของมันหนึ่งอย่างนั่นก็คือมันมีความเชื่อมโยงคือมันมีความเชื่อมโยงตรงที่ว่ามันเกิดจากความกดอากาศต่ำและความกดอากาศสูงเหมือนกันมันเกิดจากความกดอากาศต่ำและความกดอากาศสูงเหมือนกันเกิดจากความร้อนและความเย็นเหมือนกันแค่แตกต่างกันตรงที่สถานที่เกิดเท่านั้นเองแตกต่างกันตรงที่สถานที่เกิดเท่านั้นเองถ้าสถานที่เกิดระหว่างทะเลกับบนบกเป็นลมบกกับลมทะเลความแตกต่างความกดอากาศต่ำกับความกดอากาศสูงเหมือนกันลมภูเขากับลมภูเขาแตกต่างระหว่างบนยอดเขากับลมบนภูเขาเท่านั้นเองและอย่างที่สองแตกต่างระหว่างพื้นที่ทวีปแตกต่างกันก็จะเป็น2รูปแบบคือลมพายุหมุนเขตร้อนกับลมมรสุมในประเทศไทยแบ่งเป็น2แบบเท่านั้นเองลักษณะแบบนี้เอาง่ายๆเพื่อเพิ่มความเข้าใจอีกนิดนึงครูเลยมีการบ้านให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านการบ้านมี2งานวันนี้เนื้อหาจบแล้วการบ้านมี2งานแรกคืออะไรงานแรกคือให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดครูมีกลอนพายุหมุนเขตร้อนให้ฟัง1กลอนอธิบายก่อนขอเลยไปสัก2นาทีนะฟังกลอนก่อนนะ1ไต้ฝุ่นเกิดทะเลจีนใต้ขึ้นฝั่งเมกาไซเรียกทอร์นาโดไซโคลนนั้นก็โมโหโชว์อ่าวเบงกอลมหาสมุทรอินเดียอันนี้คือชื่อของพายุหมุนเขตร้อนไต้ฝุ่นเกิดทะเลจีนใต้ขึ้นฝั่งเมกาไซเรียกทอร์นาโดไซโคลนนั้นก็โมโหโชว์อ่าวเบงกอลมหาสมุทรอินเดียโอนั่นเฮอริเคนคล้ายนกกางเขนบินแอตแลนติกเหนือแคริบเบียนนั้นชอบนั่งเรือข้ามดงมะเขือไปอ่าวเม็กซิโกสุดท้ายวิลลี่เกิดที่มีเจ้าหนูจิงโจ้หรือประเทศออสเตรเลียท่องจำเอาไว้นะโอจะได้ตอบโชว์ถูกทันควันอันนี้คือตัวอย่างของกลอนพายุหมุนเขตร้อนการบ้านมี2งานแรกก็คือให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดต่อจากครั้งที่แล้วเราทำแบบฝึกหัดหน้า225ครั้งนี้ทำแบบฝึกหัดต่อในหน้า226ถึง227ทำเสร็จแล้วถ่ายภาพแบบฝึกหัดส่งลงในอัลบั้มกลุ่มของตัวเองในชื่ออัลบั้มของตัวเองนะครับในชื่ออัลบั้มของตัวเองนะหน้านี้นะในหนังสือเล่มนี้นะครับในหนังสือเล่มนี้นะในหน้านี้นะครับแล้วก็หน้านี้นะกลับไปจัดทำให้เรียบร้อยส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำหน้านี้ก็กลับไปทำให้เรียบร้อยแล้วถ่ายภาพส่งเช่นเดียวกันใครที่ไม่ได้ทำหน้านี้ก็งานเหนื่อยหน่อยก็งานหนักหน่อยส่วนคนที่ทำหน้านี้เสร็จแล้วนะครับก็ทำหน้านี้ต่อเลยนะครับแล้วถ่ายภาพส่งเดี๋ยวครูจะเช็คงานให้แล้วก็ตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะครับอันนี้คืองานที่1ส่วนงานที่2คืออะไรงานที่2คือในวันอังคารหน้านัดหมายสอบเก็บคะแนนโดยครูจะสอบให้นักเรียนอ่านกลอนพายุหมุนเขตร้อนโดยไม่เปิดสมุดและไม่เปิดหนังสือไม่เปิดอะไรเลยโดยให้นักเรียนเปิดกล้องทีละคนเดี๋ยวจะสอบทีละคนให้ไปจำมา
ให้ไปจำไอกรพายุหมุนเขตร้อนนี้มา แล้วช่วยมาท่องให้ครูฟังหน่อย ทีละคน เดี๋ยวจะเรียกทีละคนให้เปิดไมค์และเปิดกล้องโอเคไหมอาทิตย์หน้าในวันอังคารหน้าสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนฟังนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนให้อัดคลิปวิดีโอส่งสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนให้อัดคลิปวิดีโอส่งถึงจะเช็คงานให้สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนให้อัดคลิปวิดีโอกรอนพายุหมุนเขตร้อนส่งถึงจะเช็คงานให้ถึงจะตรวจให้คะแนนแต่ถ้าคนที่มาเข้าเรียนและต้องการสอบในวันนั้นเลยโดยที่ไม่ต้องอัดคลิปวิดีโอก็สอบในวันนั้นเลยไม่ต้องอัดคลิปวิดีโอนะครับอันนี้คืองานชิ้นที่2แบ่งงานทั้งหมดเป็น2ชิ้นนะชิ้นแรกคือแบบฝึกหัดหน้า226ถึง227และให้ไปจำกรอนพายุหมุนเขตร้อนมานะครับเราจะสอบท่องในวันอังคารหน้านะครับส่วนถ้าคนที่เรียนย้อนหลังเข้ามาเรียนย้อนหลังผ่านคลิปวิดีโอคลิปนี้ที่ครูจะปล่อยไปผ่านคลิปวิดีโอคลิปนี้ถ้าไม่ได้เข้าเรียนในวันอังคารหน้าจริงๆติดธุระจริงๆไม่สามารถเข้ามาเรียนได้จริงๆให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอมาส่งถึงจะเป็นการให้คะแนนนักเรียนนะครับถือว่าเป็นอันทำข้อตกลงตามนี้นะครับใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบ้านบ้างไหมถ้าไม่มีแล้วครูขอเช็คชื่อ2 นาทีแล้วปล่อยเลยขอเช็คชื่อ2 นาทีแล้วปล่อยเลยนะครับถ้าครูขาน2 ครั้งไม่